แล้วอาตมาสามารถพูดได้ว่าอาตมาเป็นพระองค์แรกที่จัดสร้างวัตถุมงคลเสือนอนกินขึ้นในโลกนี้ก่อนหน้าปี 2545 นี่ ครับ 44 ก็ไม่มีคนสร้าง